คุณเชื่อว่าโลกที่ปราศจากการทนทุกข์จะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่สาวกของพระเยซูหลายคนถูกข่มเหงขณะที่พวกเขาแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูยอห์นสาวกคนหนึ่งของพระเยซูถูกนำไปปล่อยไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งวันหนึ่งขณะที่ยอห์นกำลังนมัสการพระเจ้าเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งที่ดังมากพูดว่าจงเขียนทุกสิ่งที่เจ้าจะได้เห็นในนิมิตเมื่อยอห์นหันไปตามเสียงนั้นเขาก็เห็นพระเยซูพระเยซูสำแดงให้ยอห์นเห็นทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นพระองค์พายอห์นไปในสวรรค์ที่นั่นเขาเห็นพระเจ้านั่งอยู่บนบัลลังก์มีแสงสว่างงดงามล้อมรอบบัลลังก์นั้นชาวสวรรค์และสัตว์ต่างๆนับล้านชีวิตร่วมกับผู้คนจากทุกชาติทุกภาษากำลังนมัสการพระเจ้าพวกเขาเฉลิมฉลองด้วยเสียงร้องอันกึกก้องว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจและฤทธิเดชทั้งสิ้นในสวรรค์และโลกมีเสียงหนึ่งร้องว่าใครจะสามารถเปิดหนังสือม้วนเพื่อพิพากษาบาปของโลกและกำจัดความชั่วร้ายเล่าพระเยซูซึ่งดูเหมือนลูกแกะที่ถูกฆ่ายืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าพระองค์รับหนังสือม้วนนั้นจากพระเจ้าแล้วทุกคนก็เริ่มร้องเพลงสรรเสริญบทใหม่ให้พระเยซูว่าพระองค์คู่ควรเป็นผู้พิพากษาโลกนี้และกำจัดความชั่วร้ายให้หมดสิ้นไปเพราะพระองค์ถูกฆ่าและแบกรับเอาความบาปของผู้คนจากทุกภาษาและทุกชนชาติและนำพวกเขากลับมาหาพระเจ้าขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระเยซูตลอดไปจากนั้นยอห์นเห็นดวงตาของพระองค์ลุกเหมือนเปลวไฟศีรษะของพระองค์มีมงกุฎมากมายพระองค์มาเพื่อทำสงครามกับซาตานและคนทั้งปวงที่ถูกมารล่อลวงหลังจากนั้นพระเยซูได้พิชิตซาตานและความตายอย่างถาวรและพวกมันถูกโยนลงไปในบึงไฟนรกเพื่อรับโทษตลอดกาลยอห์นได้เห็นฟ้าสวรรค์ใหม่และโลกใหม่เพราะฟ้าสวรรค์เดิมและโลกเดิมได้จางหายไปเขาได้ยินเสียงตะโกนจากบัลลังก์ว่าดูเถิดที่ประทับของพระเจ้าได้มาอยู่ท่ามกลางผู้ที่วางใจในพระองค์แล้วพระองค์จะอยู่กับพวกเขาและพระองค์จะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาจะไม่มีความตายและความทุกข์อีกต่อไปสิ่งเหล่านี้สูญสิ้นแล้วตลอดกาลและพระเยซูตรัสว่าดูสิเรากำลังสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่สิ่งที่เราบอกกับท่านเป็นความจริงสำหรับทุกคนที่กระหายเราจะให้น้ำแห่งชีวิตแก่ผู้นั้นใครที่หวังใจในเราจะมีชีวิตนิรันดร์แต่ผู้ที่ไม่มาหาเราเพื่อรับการยกโทษชะตาของพวกเขาอยู่ในบึงไฟและนี่คือความตายครั้งที่2จากนั้นยอห์นเห็นแม่น้ำที่มีน้ำแห่งชีวิตไหลจากบัลลังก์ของพระเจ้าไปยังกลางนครนั้นริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งมีต้นไม้แห่งชีวิตใบของมันใช้เป็นยารักษาโรคให้กับบรรดาประชาชาติจะไม่มีความทุกข์หรือความมืดอีกต่อไปเพราะบัลลังก์ของพระเจ้าและของพระเยซูนั้นเป็นความสว่าง
ประชากรของพระเจ้าจะอยู่กับพระองค์และอยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีความปรองดองที่สมบูรณ์ตลอดไปตามที่พระเจ้าเจตนาให้เป็นเสมอมาพระเยซูกำลังเชิญให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระองค์คุณอยากเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นไหม